สิริคุตกัลยาณมิตรของคฤหทินพระไตรปิฎกอรรถกถากุตตกนิกายคาถาธรรมบทบุปภาวรรคที่สี่สิริคุตเป็นชาวเมืองสาวัตถีเป็นอุบาสกนับถือพระรัตนตรัยเขามีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อคฤหทินเป็นพวกนับถือพวกนิครนยามที่คฤหทินพบกับพวกนิครนก็กล่าวกับเขาเนืองๆเพื่อให้ไปพูดกับสิริคุตเลิกนับถือพระสมณโคดมมานับถือพวกนิครนดีกว่าด้วยคำว่าการที่ท่านพูดกับสิริคุตผู้เป็นสหายของท่านว่าท่านเข้าไปหาพระสมณโคดมทำไมท่านจะได้อะไรในสำนักของพระสมณโคดมนั้นพวกท่านไปหาพวกนิครนให้ทายธรรมแก่พวกเขาไม่ควรกว่าหรือคฤหทินฟังคำของพวกนิครนแล้วก็หมั่นพูดกับสิริคุตในทุกครั้งที่มีโอกาสสิริคุตฟังแล้วก็นิ่งเฉยหลายครั้งเข้าสิริคุตรำคาญจึงถามคฤหทินว่าท่านจงบอกแก่เราก่อนว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายของท่านรู้อะไรบ้างคฤหทินกล่าวว่าโอเพื่อนอย่าพูดอย่างนี้เลยขึ้นชื่อว่าสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายของเราจะไม่รู้นั้นไม่มีพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายย่อมรู้เหตุที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันทั้งหมดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็รู้ทั้งหมดย่อมรู้เหตุที่ควรและไม่ควรทั้งหมดว่าเหตุนี้จะมีเหตุนี้จะไม่มีสิริคุตถามว่าท่านพูดว่าพระผู้เป็นเจ้าของท่านย่อมรู้ทั้งหมดหรือตอบว่าเราพูดอย่างนั้นสิริคุตกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมที่ผ่านมาท่านไม่บอกความนี้แก่เราวันนี้เราเพิ่งได้รู้อานุภาพของพระผู้เป็นเจ้าของท่านไปเถิดสหายท่านจงไปนิมนต์พระผู้เป็นเจ้าของท่านมาฉันในบ้านของเราในวันพรุ่งนี้เถิดคฤหทินเข้าไปหาพวกนิครนแล้วเรียนนิมนต์ตามคำของเพื่อนพวกนิครนเหล่านั้นล่าเริงยินดีกล่าวกันว่ากิจของพวกเราสำเร็จแล้วเมื่อสิริคุตเลื่อมใสพวกเราแล้วอะไรที่พวกเราไม่ได้เป็นไม่มีบ้านช่องเขาใหญ่โตฝ่ายสิริคุตเตรียมการต้อนรับพวกนิครนด้วยการสั่งให้กดหลุมยาวไว้สองข้างไว้ระหว่างเรือนสองหลังให้เอาพูดเหลวใส่จนเต็มแล้วนำเชือกผูกไว้บนหลุมปกปิดหลุมไว้ด้วยอาสนะเครื่องปูลาดและจัดเครื่องใช้ต่างๆหลอกไว้คิดว่าในเวลาที่พวกนิครนนั่งบนที่นั่งน้ำหนักตัวจะกดลงทำให้เชือกหลุดพวกนิครนจะได้หัวทิ่มลงไปในหลุมให้ล้างตุ่มใบใหญ่ๆแล้วผูกปากด้วยใบกล้วยและผ้าเก่าข้างในตุ่มว่างเปล่าไม่มีอะไรทำภายนอกตุ่มให้มีเม็ดข้าวต้มข้าวสวยเนยใสน้ำอ้อยและขนมติดอยู่ให้ตั้งไว้ด้านหลังเรือนคฤหทินไปที่เรือนของสิริคุตตอนเช้าตรู่ถามว่าท่านจัดแจงสักการะเพื่อพระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายแล้วหรือตอบว่าสหายข้าพเจ้าจัดเตรียมไว้แล้วคฤหทินถามว่าอยู่ที่ไหนสิริคุตชี้ให้เห็นตุ่มทั้งหลายที่ตั้งอยู่หลายใบคฤหทินกล่าวว่าดีแล้วออกจากเรือนไป
พวกนิคน500 คนมาถึงที่เรือนศิริคุตออกจากเรือนไปไหว้เหล่านิคนด้วยเบญจางคประดิษฐ์ยืนประนมอัญเชลีอยู่ข้างพวกนิคนแล้วคิดในใจว่าหากพวกท่านทั้งหลายรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงอย่างที่คฤหตินพูดก็ขอให้พวกท่านอย่าเข้าไปในเรือนหากท่านเข้าไปก็จะไม่ได้ข้าวหรืออะไรเพราะไม่มีอะไรอยู่จริงเลยแต่หากพวกท่านไม่รู้เข้าไปก็จะตกหลุมคูดเราจะให้คนตีซ้ำด้วยศิริคุตกล่าวนิมนต์ให้พวกนิคนเข้าเรือนพวกนิคนเข้าไปในเรือนแล้วถามหาที่นั่งคนของศิริคุตกล่าวว่าจงรอก่อนอย่าเพิ่งนั่งถามว่าทำไมเรียนว่าการที่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายรู้ธรรมเนียมก่อนเข้าไปในเรือนของข้าพเจ้าย่อมควรพวกนิคนถามว่าแล้วต้องทำอย่างไรจึงสมควรเรียนว่าการที่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหมดยืนอยู่ใกล้ที่นั่งของตนก่อนแล้วนั่งลงพร้อมๆกันจึงควรศิริคุตวางแผนให้นั่งพร้อมกันเพราะถ้าไม่นั่งพร้อมกันพวกที่นั่งจะตกลงไปในหลุมคูดก่อนพวกที่ยืนก็จะไม่นั่งเมื่อพวกนิคนทั้งหมดยืนอยู่ใกล้ที่นั่งทั้งหมดแล้วก็นั่งลงพร้อมกันพร้อมกับการนั่งลงนั้นคนของศิริคุตก็ดึงเอาสิ่งปูลาดที่พลางไว้ออกหมดเพื่อมิให้เปื้อนเท้าหน้าของต่างพาดอยู่บนเชือกเมื่อน้ำหนักตัวคนทิ้งลงมาเท้าก็ดีดออกจากเชือกคว่ำลงข้างหน้าพวกนิคนหัวขมำลงไปในหลุมคูดแล้วศิริคุตส่งสัญญาณให้ปิดประตูแล้วให้ช่วยกันใช้ไม้ตีพวกนิคนที่พยายามตะเกียกขึ้นจากหลุมพูดไปตีไปว่าที่จริงแล้วพวกท่านไม่ได้รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าอดีตปัจจุบันหรืออนาคตพวกนิคนขึ้นจากหลุมหนีไปเลื่อนถลายบนทางปูนขาวก็ถูกตีซ้ำและติเตียนว่าการทำอย่างนี้ควรแก่ท่านทั้งหลายพวกนิคนพูดคลั่งครวญว่าพวกเราถูกพวกเจ้าทำให้ชิบหายพวกเจ้าทำให้พวกเราชิบหายแล้วหนีไปที่เรือนของคฤหทินคฤหทินเห็นสภาพของพระผู้เป็นเจ้าของตนแล้วโกรธศิริคุตว่ามันโบยตีพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเขตบุญของเราผู้ได้ชื่อว่าสามารถจะทำให้เทวโลกแก่มนุษย์ทั้งหลายแม้เพียงเหยียดมือออกไหว้พระผู้เป็นเจ้าแต่กลับถูกมันทำให้ชิบหายแล้วคฤหทินได้เข้าไปเฝ้าร้องทุกข์กับพระราชาพระเจ้าประเสนที่โกศลและขอให้พระราชาเรียกตัวศิริคุตมาเฝ้าขอให้ทรงสอบสวนแล้วให้ปรับสินไหมจากศิริคุต1,000 กหาปณะศิริคุตเข้าเฝ้าแล้วพระราชาตรัสสอบถามเหตุที่ทำเช่นนั้นศิริคุตจึงทูลเล่าตั้งแต่คฤหทินกล่าวเชื้อเชิญให้นับถือพวกนิคนเพราะเป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่รู้ตนเองต้องการทดสอบด้วยวิธีนั้นทำให้ได้รู้ว่าพวกนิคนไม่รู้อะไรไม่เหมือนที่คฤหทินคุยไว้เลยพระราชาทรงปรับคฤหทิน1,000 กหาปณะนับจากวันนั้นทั้งสองไม่พูดคุยกันไม่ไปมาหาสู่กัน
นานครึ่งเดือนคฤหทินยังไม่คลายความโกรธแค้นคิดว่าเราควรจะทำความชิบหายให้แก่พวกภิกษุที่เข้าในเรือนมันบ้างวันรุ่งขึ้นจึงทำทีเป็นหายโกรธเข้าไปหาศิลคุตที่บ้านกล่าวว่าเพื่อนเอ๋ยธรรมดาญาติและมิตรทั้งหลายย่อมมีการทะเลาะวิวาทกันบ้างทำไมท่านไม่พูดอะไรกับเราบ้างเลยศิลคุตตอบว่าที่เราไม่พูดก็เพราะท่านไม่พูดกรรมใดที่เราทำแล้วก็ให้แล้วไปเถิดเราทั้งสองจะไม่ทำลายไมตรีต่อกันนับแต่นั้นสหายรักทั้งสองก็กลับมายืนนั่งทำอะไรในที่แห่งเดียวกันอีกจนวันหนึ่งศิริคุตกล่าวกับคฤหทินว่าประโยชน์อะไรของท่านกับพวกนิครท่านเข้าไปหาแล้วจะได้อะไรท่านไปหาพระศาสดาของเราแล้วถวายทานแก่พระผู้เป็นเจ้าของเราจะไม่ควรกว่าหรือคฤหทินรอคอยคำพูดเช่นนี้อยู่คำพูดของศิริคุตจึงเป็นเหมือนเกาที่แผลด้วยเล็บเขาถามว่าพระศาสดาของท่านรู้อะไรบ้างศิริคุตกล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านอย่าพูดอย่างนั้นขึ้นชื่อว่าสิ่งที่พระศาสดาของเราไม่รู้นั้นไม่มีทรงรู้เหตุทั้งหมดไม่ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตทรงกำหนดจิตของสัตว์ทั้งหลายได้หมดคฤหทินทำเป็นตัดพ้อว่าเหตุไรตลอดกาลนานท่านไม่บอกเราเลยถ้าอย่างนั้นท่านจงไปทูลนิมนต์พระศาสดาของท่านมาเสวยในเรือนของเราพร้อมด้วยภิกษุ500 รูปเถิดศิริคุตได้เข้าเฝ้ากราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าและกราบทูลเรื่องที่ตนกระทำกับพวกนิครให้ทรงทราบซึ่งคฤหทินอาจคิดแก้แค้นก็ได้ขอให้จงพิจารณาตามที่เห็นสมควรเถิดพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าคฤหทินกำลังให้คนขุดหลุมใหญ่ไว้ในระหว่างเรือนสองหลังให้คนนำไม้ตะเคียน80 เล่มเกวียนจุดไฟสุมไว้ภายในหลุมหมายให้พวกเราตกลงไปแล้วจะข่มขีแต่ทรงเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าเมื่อเสือลำแพนที่ปิดปากหลุมหายไปจะมีดอกบัวใหญ่ประมาณเท่าล้อผุดขึ้นทำลายหลุมฐานเพลิงจะทรงเหยียบดอกบัวไปนั่งบนอาสนะภิกษุทั้ง500 รูปก็จะไปนั่งอย่างนั้นเหมือนกันมหาชนจะมาประชุมกันเราจะแสดงธรรม2 คาถาจบเทศนาทั้งศิริคุตและคฤหทินจะบรรลุโสดาบันดังนี้แล้วจึงทรงรับนิมนต์คฤหทินคิดว่าเราจะรู้กิจที่ควรทำแก่พระสมณโคดมนั้นแล้วให้คนขุดหลุมใหญ่ไว้ระหว่างเรือน2 หลังแล้วให้นำไม้ตะเคียนมา80 เล่มเกวียนสุมไฟไว้ให้เป็นฐานเพลิงตลอดคืนในหลุมนั้นแล้ววางไม้เรียบไว้บนปากหลุมใช้เสื่อลำแพนปิดบังไว้เบื้องบนอีกชั้นให้ทาด้านบนสุดไว้ด้วยมูลโคสดวางท่อนไม้ผูกไว้ตรงที่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ต้องเหยียบหมายให้ไม้ผูกหักพวกสมณะจะได้ตกลงไปในหลุมฐานเพลิงจากนั้นปูอาสนะไว้รอรับตั้งตุ่มและอุปกรณ์ต่างๆหลอกไว้ว่ามีข้าวปลาอาหารอย่างที่ศิริคุตทำศิริคุต
ไปที่เรือนของคฤหบดีแต่เช้าตรู่ถามคฤหบดีว่าเตรียมจัดสิ่งของเรียบร้อยแล้วหรือเขาตอบว่าเรียบร้อยแล้วชี้ให้ดูสิ่งของที่จัดอำพรางไว้เสมือนจริงสิริคุตกล่าวว่าดีแล้วสหายพรุ่งนี้พระศาสดาจะเสด็จมาวันนั้นพวกมิจฉาทิฏฐิมาประชุมกันเพื่อดูพระอาการพระพุทธเจ้ายามเข้าสู่ตระกูลมิจฉาทิฏฐิฝ่ายสัมมาทิฏฐิประชุมกันเพื่อฟังพระศาสดาแสดงธรรมจะได้กำหนดพุทธวิสัยวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ประตูเรือนของคฤหบดีพร้อมด้วยภิกษุ500 รูปคฤหบดีออกจากเรือนถวายบังคมด้วยเป็นจางคประดิษฐ์ยืนประคองอัญชลีอยู่เบื้องหน้าเขาคิดว่าอุปถากของพระองค์บอกข้าพระองค์ว่าพระองค์ทรงทราบเหตุทุกอย่างหากทราบจริงก็อย่าเข้าไปในเรือนเพราะไม่มีอาหารมีแต่หลุมฐานเพลิงรออยู่เขารับบาตรจากพระพุทธเจ้าแล้วกราบทูลให้เสด็จเข้าเรือนครั้นเสด็จเข้าไปแล้วเขาทูลให้รู้ธรรมเนียมการเข้าเรือนด้วยการให้เข้าไปทีละรูปเพื่อไม่ให้รูปหลังๆเห็นภิกษุรูปข้างหน้าตกลงในหลุมพระพุทธเจ้าสดับแล้วตรัสว่าดีล่ะแล้วเสด็จเข้าไปเพียงพระองค์เดียวคฤหบดีหยุดยืนรออยู่ทูลขอให้เสด็จต่อไปทันใดนั้นก็ทรงเหยียบพระบาทลงเหนือหลุมเสื่อลำแพนหายไปมีดอกบัวประมาณเท่าล้อผุดขึ้นเหนือหลุมฐานเพลิงทรงเหยียบดอกบัวไปประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แม้ภิกษุทั้งหมดที่เข้ามาแล้วก็ผ่านไปนั่งอย่างนั้นคฤหบดีเกิดความร้อนใจขึ้นทั้งกายและใจรีบไปหาสิริคุตแล้วกล่าวว่าเพื่อนรักจงเป็นที่พึ่งของเราด้วยเถิดถามว่าเรื่องอะไรกันตอบว่าเพื่อนเอ๋ยข้าวยาคูหรืออาหารอะไรที่เราจะถวายแก่พระผู้เป็นเจ้าของเพื่อนนั้นที่จริงแล้วไม่มีเลยเราหลอกท่านสิริคุตถามว่าท่านทำอะไรไว้คฤหบดีจึงสารภาพความจริงทั้งหมดและเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ดอกบัวผุดขึ้นรองรับพระพุทธเจ้าและภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกท่านนั่งรออาหารอยู่สิริคุตกล่าวว่าให้ไปดูในตุ่มอีกครั้งหนึ่งคฤหบดีรีบไปเปิดตุ่มดูก็พบข้าวยาคูและอาหารอยู่เต็มตุ่มเขาเกิดความปิติปราโมทย์รีบให้คนช่วยกันจัดไปถวายด้วยความเคารพครั้งนั้นพระพุทธเจ้าเสวยเสร็จแล้วเขารับบาตรมาอุ้มไว้ทรงอนุโมทนาว่าสัตว์เหล่านี้ไม่รู้คุณแห่งสาวกของเราและคุณของพระศาสนาเพราะไม่มีปัญญาจักษุจึงมืดบอดผู้มีปัญญาชื่อว่าคนมีตาแล้วตรัสพระคาถาว่าในกองขยะที่เขาทิ้งไว้ข้างทางใหญ่ยังมีดอกบัวมีกลิ่นหอมลื่นลมใจเกิดขึ้นมาได้ฉันใดในหมู่ปุถุชนผู้มืดมนซึ่งเปรียบได้กับกองขยะก็ยังมีสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วยปัญญาฉันนั้นจบเทศนา
คฤหาสน์และสิริคุตบรรลุโสดาปัตติผล